สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคลิปนี้พี่ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดมีสติในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามตรงขวามือนะคะตัวแดงๆอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราช่องของเราจะมีคลิปอัปเดตใหม่อยู่เสมอนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นเปิดเลขเด็ดเจ้าพายุงวดวันที่16มิถุนายนนะคะเมื่อเช้านี้เจ้าพายุใน Facebook ที่มีชื่อว่าวุฒินันท์สอนศรีได้โพสต์ Facebook ว่ากินข้าวอยู่มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ผ่านมาจึงจัดชุดไว้กันตายนะคะก็คือเลข151003ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ